อยากสูบเอาน้ำแม่กลองจนแห้งกรังไปล้างใจดำดำไม่คิดเลยว่าครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าได้เห็นหน้าเองลำพึงข้าขอโทษพ่อไม่ยืนทำอะไรตรงนี้อย่าบอกนะว่าพ่อคิดถึงนะลำพึงอะยังไงลำพึงมันก็เป็นเมียของข้านะเว้ยข้าไม่คิดเลยการที่ข้าจะช่วยเองจนทำให้เรื่องมันบานปลายเลยเถิดให้ลำพึงต้องตายพ่อจ๊ะเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วอะยังไงนะลำพึงก็คงไม่ฟื้นขึ้นมาหรอกแต่คนที่อยู่คือฉันพ่อฉันเป็นลูกสาวแท้ๆของพ่อนะพ่อจะไม่ช่วยฉันจริงๆหรอจ๊ะไม่เหลือใครแล้วนะฉันเหลือแค่พ่อคนเดียวนะจ๊ะลำพึงคนที่ขโมยทองคืนไปแล้วหนีตามผู้ชายไปอะเวียนกรรมจริงๆตกหลุมตายนี่พวกแกซุบซิบอะไรกันเปล่าเลยจ้ะเฮ้ยจะเปล่าได้ไงฮะถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วคลาดกลับบ้านเหมือนหมาบอกมาฉันบอกให้บอกไงทั้งหมดนี่คือที่งมมาได้ใช่ไหมสักวันใช่ครับกำนันจมอยู่ใกล้ศพของนางลำพึงครับงั้นครูรู้ก็ตรวจดูว่ามันครบตามที่แจ้งหายไว้หรือเปล่าจ้ะขอกำนันเดี๋ยวครูเดี๋ยวลายนิ้วมือไปติดของกลางขอบคุณครับกำนันวันที่น้าลำพึงจมน้ำตายฉันจัดการให้มีพยานเรียบร้อยแล้วจ้ะว่าลั่นทุ่มอยู่กับฉันที่ราชบุรีฉันขอบใจมากนะพ่อเปลวพ่อจะรู้เรื่องนี้เขาก็เป็นห่วงเหมือนกันจ้ะกลัวว่าเรื่องทุกอย่างมันจะบานปลายทำให้พวกเราทุกคนซวยฉันก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแบบนี้ถ้าไม่ใช่เพราะนางลั่นทุ่มก็ฉันไม่ได้ตั้งใจหนีพ่อเองยังจะมาเถียงอีกแล้วใครจะรู้ว่ามันจะตายล่ะก็บอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจเอาละช่างมันเถอะนี้ตอนนี้พ่อฉันกำชับมาเรียบร้อยว่าต้องจัดการยังไงการตายของน้าลำพึงถึงจะไม่ทำให้พวกเราทุกคนเดือดร้อนขออนุญาตครับสารวัตรมีอะไรจ้ะนายทุยมาขอพบครับเชิญครับไม่ครบครับคุณตำรวจ
ขาดสร้อย2บาทไปเส้นหนึ่งครับโกหกสวยก็ว่าแสกๆใช่สิเดี๋ยวนี้พี่เริ่มเนื้อหอมมีสาวๆมาชอบแล้วนี่เห็นไกลๆยังรู้เลยว่าสวยหึงเหรอเจ้าไอ้เจ้าแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาซะ